วัสดีครับผมกฎหมายเพื่อความสุขในลิมิตชีวิตที่ดีกว่านะครับวันนี้ผมทนายธีรวัฒน์นามวิชานะครับวันก่อนนะครับเห็นเพื่อนๆนะครับแชร์คลิปใน Facebook นะครับกรณีที่เจ้าพนักงานตำรวจนะครับตั้งด่านลอยนะครับโดยเจ้าพนักงานนอกเครื่องแบบนะครับไม่มีเจ้าพนักงานตำรวจในเครื่องแบบนะครับแล้วก็ไม่มีการบอกชื่อบอกตำแหน่งนะครับบอกยศนะครับผู้ดูแลด่านนะครับโดยเจ้าพนักงานตำรวจอ้างว่าเป็นจุดสกัดนะครับแล้วก็ขอตรวจปัสสาวะนะครับผู้ขับขี่แล้วก็มีการดึงกุญแจรถของผู้ขับขี่ออกไปนะครับเพื่อบังคับไกลๆนะครับให้ผู้ขับขี่ไปตรวจปัสสาวะหลังตรวจเสร็จก็จะถ้าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายก็จะคืนกุญแจให้นะครับอันดับแรกนะครับถ้าเพื่อนๆเจอกรณีดังกล่าวนะครับอันดับแรกที่เพื่อนต้องทำก็คือนะครับดูว่าการตั้งด่านดังกล่าวนะครับชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตามคำสั่งของพบตรที่มีคำสั่งกำชับไปนะครับให้เจ้าพนักงานตำรวจทุกคนต้องปฏิบัติตามนะครับหรือเปล่านะครับจากกรณีดังกล่าวก็จะเห็นว่านะครับหนึ่งนะครับตำรวจอ้างว่าเป็นการตั้งจุดสกัดนะครับซึ่งจุดสกัดก็คือการตั้งในกรณีเหตุเฉพาะจำเป็นเร่งด่วนนะครับอย่างเช่นดักสกัดจับผู้ร้ายนะครับดักสกัดจับสิ่งผิดกฎหมายนะครับหรือว่าได้รับสายข่าวแจ้งมาว่ามีการขนสิ่งผิดกฎหมายมานะครับเจ้าพนักงานตำรวจก็สามารถไปตั้งจุดสกัดเพื่อดักจับได้นะครับหรือว่ามีกระบวนการขโมยรถนะครับก็สามารถตั้งจุดสกัดได้นะครับส่วนกรณีที่อ้างว่าตั้งจุดสกัดเพื่อขอตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดนั้นก็คงไม่เข้าจุดประสงค์ว่าด้วยการตั้งจุดสกัดนะครับผมอันที่สองครับเจ้าพนักงานตำรวจไม่มีเจ้าพนักงานตำรวจในเครื่องแบบนะครับเป็นเจ้าพนักงานนอกเครื่องแบบทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ยอมบอกชื่อบอกตำแหน่งนะครับดังนั้นการตั้งจุดสกัดดังกล่าวก็จะเป็นด่านเถื่อนนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆเจอด่านเถื่อนเพื่อนๆก็สามารถปฏิเสธไม่ทำตามคำสั่งของเจ้าพนักงานตำรวจได้นะครับเพราะว่าถือว่าเจ้าพนักงานตำรวจปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับไม่มีอำนาจที่มาสั่งให้เราตรวจปัสสาวะเราได้นะครับประเด็นที่2ก็คือประเด็นว่าเจ้าพนักงานตำรวจนะครับสามารถดึงกุญแจรถของเราไปแล้วก็บังคับให้เราไปตรวจปัสสาวะหลังจากตรวจเสร็จถ้าไม่พบก็จะปล่อยตัวไปได้หรือเปล่าหรือว่าดึงกุญแจเพื่อบังคับหรือเพื่อให้เราไปทำอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นไปจ่ายค่าปรับนะครับถามว่าเจ้าพนักงานตำรวจสามารถทำได้หรือเปล่าครับก็คือตามพรบจราจรนะครับก็จะไม่มีมาตราไหนที่ให้อำนาจเจ้าพนักงานตำรวจนะครับในการดึงกุญแจรถไปได้นะครับก็จะมีเพียงให้อำนาจในการยึดใบขับขี่ชั่วคราวแล้วก็ออกใบสั่งนะครับแล้วก็ออกใบแทนให้ไปจ่ายเพื่อใช้แทนระหว่างไปยังไม่ได้จ่ายค่าปรับนะครับแล้วก็ตามรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยนะครับก็ให้การรับรองคุ้มครองเรื่องสิทธิเสรีภาพไว้นะครับว่าบุคคลใดจะละเมิดไม่ได้นะครับดังนั้นเจ้าพนักงานตำรวจนะครับยกเว้นว่ามีกฎหมายให้อำนาจไว้นะครับดังนั้นเมื่อพรบจราจรไม่ได้ให้อำนาจไว้นะครับเจ้าพนักงานตำรวจก็ทำไม่ได้นะครับทีนี้มาดูแต่ก็จะมีกฎหมายอีกหนึ่งตัวนะครับที่ให้อำนาจพนักงานตำรวจทำได้ก็คือตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา83นะครับในกรณีว่าด้วยการจับกุมนะครับในกรณีที่ผู้ที่จะถูกจับนะครับมีพฤติการที่จะหลบหนีกำลังจะหลบหนีพยายามที่จะหลบหนีหรือว่ามีการขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับเจ้าพนักงานตำรวจก็สามารถดึงกุญแจรถออกมาได้นะครับเพื่อป้องกันการหลบหนีของผู้กระทำความผิดได้นะครับแต่กรณีที่เราขี่รถไปดีๆนะครับแล้วไปเจอด่านตำรวจโบกแล้วก็ดึงกุญแจรถเราไปนี่ครับก็ถือว่าเจ้าพนักงานตำรวจไม่มีอำนาจที่จะทำได้นะครับการดึงกุญแจก็จะเป็นการบังคับข่มเหงจิตใจนะครับแล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก็ถือว่าเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็อินบ็อกซ์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวทนายมาตอบนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ที่บทความต่อไปสวัสดีครับ